สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา DIY ระบบไฟฟ้าภายในบ้านแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับคือวันนี้หัวข้อจะเป็นการป้องกันระบบไฟตกไฟเกินภายในบ้านนะครับเพื่อนๆก็คือจะใช้เป็นตัว Phase Protection นะครับตัวไฟตกไฟเกินเนี่ยจริงๆภายในบ้านเราถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเจอบ่อยนะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเจอบ่อยนะครับก็คือบางทีเนี่ยกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าบ้านคนอื่นเนี่ยเปิดแอร์กันหลายๆตัวหรือว่ามีการใช้ไฟกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับบางทีช่วงที่แอร์ทำงานหรือว่าช่วงที่ปั๊มทำงานอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงจังหวะที่ไฟตกมากๆหรือบางช่วงที่บ้านผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ไฟเนี่ยบางทีอาจจะมีไฟเกินบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็คือตัว Phase Protection เนี่ยสามารถช่วยเราได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเราได้คือถ้าเกิดสมมติมีปัญหาเรื่องไฟด้านนอกมีปัญหาเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับตัว Phase Protection เนี่ยจะจับแล้วก็จะส่งข้อมูลเข้าไปประมวลผลในตัวเขานะครับตามที่เราตั้งพารามิเตอร์ไว้เนาะถึงเวลาก็สามารถสั่งไปตัดตัวเบรกเกอร์เมนในบ้านของเราได้นะครับเพื่อป้องกันความสูญเสียของอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราที่จะเกิดขึ้นได้นะครับบางทีถ้าเกิดสมมติไฟย้อนมาเกิน220โวลต์เป็น230 40 50หรือว่า300โวลต์อย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสได้นะครับสมมติถ้าเกิดสายนิวตันภายในหมู่บ้านขาดอย่างเงี้ยคือจะกลายเป็น380โวลต์ทันทีเลยนะครับเกิดสมมติเราไม่มีตัวอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยคือไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ทั้งหมดเลยนะครับสมมติอย่างเช่นหลอดไฟเนี่ยอาจจะระเบิดได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเกิดอาการแรงดันเกินชั่วขณะนะครับถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยอุปกรณ์ป้องกันตัวนี้ก็จะสั่งเบรกเกอร์ภายในบ้านทิปก่อนเลยนะครับเพราะปกติเบรกเกอร์ภายในบ้านเนี่ยตัวนี้จะป้องกันแค่ปกติน่าจะแค่โอเวอร์โหลดนะครับก็คือไฟช็อตนะครับไฟช็อตไฟรั่วเงี้ยได้แต่ฟังก์ชันไฟตกไฟเกินนี่น่าอาจจะไม่มีนะครับอาจจะมีเฉพาะเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเพิ่มตัว Phase Protection นี้เข้าไปมันจะมีฟังก์ชันตัวนี้เข้ามามันอาจจะช่วยทำให้เราเซฟอุปกรณ์ภายในบ้านได้มากขึ้นนะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Phase Protection เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับแต่ตามที่บอกข้างต้นไปคือมันมีประโยชน์ในการใช้งานนะครับและเท่าที่ใช้งานจริงมันก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีระบบนี้ที่บ้านผมนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสียบ่อยมากนะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านผมมันอยู่ปลายสายนะครับเพื่อนก็คืออยู่ท้ายหมู่บ้านเลยสมัยก่อนห่างจากหม้อแปลงนี่ประมาณ2กิโลนะครับไฟตกเนี่ยปกติเย็นๆนี่180เลยตอนที่เขาหุงข้าวทำกับข้าวกันช่วงเย็นนะครับ180เลยกลางคืนนี่แทบเปิดแอร์ไม่ได้เลยนะครับอยู่ประมาณ200 190อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเนี่ยเขาเพิ่มหม้อแปลงแล้วเพิ่มหม้อแปลงมาอยู่ใกล้บ้านนะห่างจากบ้านมา200เมตรขยายพื้นที่เข้ามานะครับตัวนี้ก็จะดีขึ้นมาแล้วไฟจะไม่ตกแล้วนะครับตอนนี้อยู่มา240 245อะไรประมาณนี้นะครับยืนพื้นเลยถึงแม้เราจะใช้โหลดมากขนาดไหนก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเนี่ยอันนี้เป็นที่มาของทำไมถึงเอาตัว Phase Protection เข้ามาใช้นะครับตัวนี้มันเป็นการทำ DIY แบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าตัว Phase Protection เนี่ยปกติเขาจะใช้ในโรงงานซะเยอะนะเอาไปควบคุมพวกคอนโทรลมอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้มันจะสามารถหน่วงเวลาได้นะครับแล้วก็จับบาลานซ์เฟสได้นะครับแต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยตัวนี้จะเป็นแค่ซิงเกิลเฟสนะครับเป็น220โวลต์เนาะตัวที่ใช้กับไฟบ้านเรานะครับไงเดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆของเขากันนะครับแล้วเดี๋ยวดูของจริงที่ติดไว้ที่บ้านผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวจะตัดไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับก็คือตอนเนี้ยหน้าจอนี้จะขึ้นเป็นตัว Phase Protection ที่ผมใช้แล้วนะครับตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะใช้เป็นรุ่น WOP2 นะครับตัวนี้เขาก็จะมี Under and Over Voltage นะครับสามารถ Adjust Time Delay ได้นะครับก็จะมีตัว AC Meterตัว AC Voltmeter บอกด้วยนะครับคุณสมบัติคร่าวๆของเขาคือเป็นอุปกรณ์ป้องกันระบบดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถตรวจจับแรงดันไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำนะครับโดยมีคุณสมบัติเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ามีคุณสมบัติการตรวจสอบไฟตกไฟเกินของมอเตอร์นะครับเพื่อนคอมเพรสเซอร์ปั๊มน้ำอย่างเงี้ยนะครับมีวงจรหน่วงเวลานะครับเพื่อไม่ให้อุปกรณ์ทำงานทันทีนะครับสมมติว่าบางทีถ้าเกิดสมมติว่าเกิดไฟตกไฟเกินขึ้นไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้เขาจะหน่วงเวลาไว้ก่อนและเวลาที่หน่วงเวลาเนี่ยเขาจะเช็คระบบไฟนะครับว่ามันกลับมาปกติหรือยังถ้าเกิดสมมติกลับมาปกติแล้วเนี่ยเขาถึงจะออนระบบให้ทำงานได้นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิก็ได้นะครับเมื่อมีแรงดันผิดปกติในระบบไฟฟ้านะครับเช่นไฟตกไฟเกินนะครับ under over voltage นะครับวงจรในตัวเครื่องเนี่ยจะนับหน่วงเวลาจนครบที่ตั้งไว้นะครับเราตั้งไว้1วินาทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีฟอส2ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเขาจับได้เกิน1วินาทีเนี่ยคือจะตัดทันทีเลยครับวงจรดีเลย์จะทำงานทันทีนะครับตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับเมื่อเกิดความผิดพลาดนะครับ LED เนี่ยเขาจะโชว์ขึ้นมานั่นเพื่อน LED ที่หน้าจอตัวเครื่องเขานี่นะครับ LED มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตอนนี้มันฟอลที่อะไรอยู่เนาะก็คือเราก็ต้องไปตรวจเช็คแล้วว่าไฟมันเกิดผิดปกติอะไรนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเขานะครับสามารถเลือกData Inputได้นะครับก็คือกดปุ่มเซตค้างไว้เนาะเลือกเป็น220โวลต์230 240โวลต์ได้นะครับเนี่ยไอตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะมีที่ปรับ Adjust ได้ Over Voltage นี่ก็จะอยู่ที่242ถึง264เลยนะครับ 10% ถึง 20% เนี่ยตัวนี้ก็คือที่จะแอดจัดได้เนาะก็จะมีให้เลือก220 30 40โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ Under Voltage ก็เหมือนกันตัวนี้ไฟต่ำสุดที่220โวลต์เนี่ยจะอยู่ที่215ถึง176โวลต์เลยนะครับตัว230โวลต์นี่ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะมีอาจจะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็น240โวลต์นี่อาจจะเยอะหน่อยตัวนี้ก็จะมีเป็น time delay นั่นเพื่อน delay off นี่คือสูงสุดจะได้5เซกนะครับ UV ก็เป็น under เนาะ under เนี่ยได้5เซกแต่ถ้าเกิด over เนี่ยจะได้2เซกเต็มที่สมมติ over voltage เนี่ยถ้าเกิดจับได้2วินาทีถ้าเกิดเราตั้ง2วินาทีถ้าเกิดจับได้2วิเนี่ยคือทำงานเลยตัดเลยนะครับตัว time on เนี่ยก็จะได้0ถึง15นาทีนะครับมิล0 ถึง 15 มิลเนาะก็แล้วแต่เราจะตั้งแต่ปกติค่าโรงงานเขาจะตั้งไว้1นาทีนะครับสำหรับการตรวจเช็คว่าไฟมันมาปกติหรือยังอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้สเปคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวดูหน้าต่อไปนะครับนี่หน้าตัวเครื่องจะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเซตและการเซตค่านะครับว่ากดยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเซต Input Voltage นะครับตัวนี้ก็จะเซตได้ถ้าเกิดเป็นค่าดีเลย์ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางนี้หน่อยนะครับ System Parametric นะครับนี่ตัวนี้ที่เขาจะบอกไว้นะครับก็คืออันแรกเนี่ยเป็น Over นะครับถ้าเกิดสมมติเราไปใช้ในบ้านนะครับเราก็ต้องมาดูตารางนี้ว่าไฟบ้านเราปกติมันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดสมมติว่าไฟบ้านเพื่อนๆ220โวลต์ก็ดูตารางนี้เนาะ230ก็อันนี้240ก็อันนี้นะครับแต่ของผมประมาณ240ผมก็จะดูตารางนี้ตัว Over เนี่ยผมก็จะตั้งตามเรทเนี่ย 10-20% เนี่ยก็เลือกเอาว่าจะให้มัน Over ถึงเท่าไหร่แต่ของผมจะตั้งไว้แค่260นะครับไม่เกิน260 Under เนี่ยของผมก็จะตั้งไว้ที่ประมาณ111นะครับแต่จริงๆตั้งต่ำกว่านี้ได้เนี่ยผมก็ตั้งไว้ที่111ก็ตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับว่าจะตั้งเท่าไหร่ตัวนี้จะเป็น time delay เนี่ย time delay ก็แล้วแต่ว่าจะให้มันเร็วมันช้าอย่างเงี้ยนะครับปกตินะถ้าเกิดสมมุติว่า off เนี่ยตอนที่ไฟมันทำงานผิดปกติแล้วถ้าเกิดเราไปตั้งต่ำมากๆบางทีมันอาจจะทิปเลยก็ได้นะครับคือมันอาจจะตัดระบบให้เลยสมมติว่าแอร์ทำงานอย่างเงี้ยมันอาจจะมีช่วงแก็บที่ไฟมันตกรวบลงมาอย่างเงี้ยนะครับบางทีอาจจะประมาณ1วินาทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งไว้ที่1หรือว่าตั้งไว้ที่0เนี่ยบางทีอาจจะดับได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะครับค่าโรงงานเขาเลยให้มาสัก2เซกนะครับเพราะปกติถ้าเกิด2เซกเนี่ยมันอาจจะเป็นค่ากลางๆก็คือมันไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับแต่อยู่ที่เพื่อนๆว่าจะใช้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ Delay On ตัวนี้ก็เป็น0ถึง15นาทีเนาะค่าโรงงานเขามาให้0สมมติว่าตัวเครื่องเนี่ยเช็คฟอลไม่มีฟอลอะไรแล้วอย่างเงี้ยก็คือจะให้ออนเลยแต่ของผมอาจจะตั้งไว้ที่1นะครับก็คือให้มันหน่วงเวลาสัก1นาทีจะได้สามารถเช็คให้มันชัวร์ว่าไฟในระบบมันปกติจริงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่วงจรใช้งานเขาประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็น Wiring Diagram เนาะตัวนี้เขาจำลองใช้กับมอเตอร์นะครับนี่จะเป็น Overload Delay เนาะนี่ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับตัวสเปคอุปกรณ์จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู Single Line Diagram ที่เป็นของในบ้านผมจริงๆกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Single Line Diagram ที่ใช้จริงอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าวงจรที่ผมต่อใช้งานเป็นยังไงนะครับก็คือจะเป็นง่ายๆนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับนี่นะครับตัวนี้จะเริ่มที่ไฟ
220 โวลต์ที่เข้ามาก่อนตรงนี้จะเข้าจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาเลยนะครับนี่แต่ถ้าเกิดเป็นโหลดในบ้านผมนี่จะเป็นตัวคัทเอาท์นะครับเพื่อนๆก็มีผ่านคัทเอาท์มาก่อนตัวหนึ่งเข้ามาที่ Input ของตัวนี้มันก็จะคุณสมบัติคล้ายตัวนี้แหละแต่คือที่ใส่คอมไว้ก่อนเนี่ยคือให้มันตั้งค่าได้ละเอียดนะครับแต่ปกติเพื่อนๆก็ใช้แค่ตัว Phase Version ตัวเดียวก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับได้เหมือนกันเพราะว่าการตั้งค่ามันคล้ายๆกันแต่ตัวแรกเนี่ยอาจจะละเอียดกว่านิดนึงนะครับไฟจาก Input นี่เข้ามาคือจะเข้าตัวแรกก่อนนะครับให้ตัวแรกเนี่ยตั้งค่าเซตไปก่อนถ้าเกิดตัวแรกบอกให้ผ่านได้ไฟก็จะวิ่งไปที่ตัว Phase Version ตัวหลักของเรานะครับตัว Phase Version นี่ก็ทำหน้าที่จับกระแสไฟฟ้าตามสเปคเขานะครับแล้วก็จะมีตัว UPS มาเลี้ยงตัว Phase Version ด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ได้เลี้ยงหรอกตัวนี้มันจะเป็นเอาไว้สำหรับไฟไปทิกคอยนะครับตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ใหญ่ของเมนบ้านเลยนะครับตัวนี้จะมีชั้นทิปอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นแลมป์ไฟฉุกเฉินนะครับตอนสมมติเกิดไฟดับอย่างเงี้ยเกิดฟอลในระบบทำให้เบรกเกอร์ตัวนี้ทิปเนี่ยไฟตัวนี้จะติดนะครับก็คือไฟตัวนี้จะต่อมาจากขาเดียวกันของPhase Versionนะครับก็คือขา12กับขา22นะครับเป็นขาเดียวกันมันจะเป็นดีเลย์ชุดเนี้ยนะครับดีเลย์ตัวนี้จะต่อมาจาก UPS โดยตรงเลยปกติเนี่ยตอนที่ยังไม่ทำงานเนี่ยตัวนี้มันจะต่อมาที่ขา12กับ22นะครับถ้าเกิดตอนที่เขาไม่ทำงานเนี่ยแต่ปกติตอนทำงานมันจะเด้งมาอยู่ที่ NO นะครับก็คือมันจะไม่ออนตัวนี้ออกมาเนาะตัวนี้ก็จะออนได้ปกติตัวนี้มันจะเป็นอินเตอร์ล็อกกันอยู่นะครับเพื่อนๆมันจะมีอินเตอร์ล็อกกันอยู่นิดนึงคือถ้าเกิดเรายังไม่เคลียร์ฟอลของตัว Phase Version เนี่ยมันจะไม่สามารถออนเบรกเกอร์ตัวเมนไฟบ้านได้นะครับตัวซิงเกิลไลน์คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตรงวงจรที่ต่อใช้งานจริงๆกันเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตรงนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นซิงเกิลไลน์คร่าวๆที่ใช้นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนอยากเอาไปประยุกต์ใช้ในบ้านก็ได้อยู่นะครับก็ใช้ได้อยู่เนาะตัวนี้ใช้จริงมานานหลายปีนะครับ 4-5 ปีได้แล้วเนาะตัวนี้สามารถป้องกันกระแสไฟฟ้าภายในบ้านได้ดีนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตัวที่ต่อใช้งานจริงกันนะครับว่ามันจะประมาณไหนแต่ว่าไม่ได้สวยนะครับเพราะต่อเอาให้มันใช้งานได้นะครับยังไม่ได้เก็บสายยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นวงจรที่ใช้งานอยู่จริงนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฟจากเมนมิเตอร์นะครับก็ผ่านคัทเอาท์ก่อนนะครับตัวหนึ่งนี่ส่วนตัวนี้ก็จะมาเข้าที่เบรกเกอร์เมนนะครับเบรกเกอร์เมนตัวใหญ่นี้ตัวนี้มันจะมีชั้นทิปนะครับชั้นทิปสำหรับสัญญาณผ่านมาจากไอตัวPhase Versionนะครับตัวนี้จะเป็นPhase Versionนะครับของหน้างานจริงเนาะตัวนี้ก็จะเป็นPhase Versionเหมือนกันแต่ที่ใส่ไว้2ตัวนี้ก็คือสำหรับให้ตัวเนี้ยมันทำงานก่อนนะครับเพื่อนแต่จริงๆใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะแต่ผมอยากใช้2ตัวนะครับได้เหมือนกันนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะใช้กี่ตัวก็ได้เนาะแต่ผมมีตัวนี้อยู่ก็เลยใช้เป็น2ตัวนะครับสมมติว่าหลักการทำงานนี้จากซิงเกิลไลน์มานะครับก็คือพอเวลาตัว Phase Version นี้จับสัญญาณได้ว่ามีไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับก็จะสั่งให้ชั้นทิปทำงานนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เบรกเกอร์ตัวเนี้ยคือจะเป็นเบรกเกอร์เมนหลักเลยไฟจากไลน์จากเมนตัวนี้นะครับเมนฝั่งเข้านะครับตัวนี้จะจับฝั่งเข้าทั้งหมดนะครับออกจากคัทเอาท์มาเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปโหลดภายในบ้านนี่จับด้านบนไปเลยนะครับจับด้านบนออกไปเข้าตัว Phase Version ตัวแรกก่อนไฟจาก Phase Version ตัวแรกก็คือถึงจะมาเข้าอินของ Phase Version ตัวนี้นะครับแล้วPhase Version ตัวเนี้ยก็ถึงจะจ่ายไปให้เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ขาที่12กับ22เนี่ยคือไปเอานะครับคู่หนึ่งก็จะไปทิปให้เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์เมนเนาะอีกคู่หนึ่งก็จะไปที่หลอดไฟนะครับจะมีหลอดไฟฉุกเฉินอยู่ตัวหนึ่งแต่ไฟตัวนี้ก็จะมาจาก UPS นะครับ UPS จะอยู่ด้านล่างนี้ UPS จะจ่ายไฟเพื่อมาทำให้ชั้นทิปนะครับทำไมถึงต้องมี UPS นะครับก็คือสมมุติว่าบางทีไฟมันตกมากจนบางทีต่ำเหลือ150เหลือ100เงี้ยบางทีตัวชั้นทิปเนี่ยไม่ทำงานนะครับตรงนี้ต้องระวังเลยบางทีถ้าเกิดเอาระบบนี้ไปต้องมี UPS นะครับตอนแรกผมก็ไม่มี UPS เหมือนกันแต่บางทีเจอปัญหาที่ว่าพอไฟตกแล้วเบรกเกอร์มันทิปไม่ทันนะครับก็คือไฟมันตกวูบไปก่อนเลยตกหายไปเลยเหลือสัก100เนี่ยนะครับก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้ไม่ทิปนะเพราะชั้นทิปตัวนี้มันเป็น220โวลต์นะครับก็คือถ้าเกิดสมมติแรงดันมันต่ำมากๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทิปนะครับอาจจะไม่ทิปย้ำเลยก็คือทิปไม่ทันนะครับก็เลยจำเป็นต้องมี UPS นะครับตัวหนึ่ง UPS นี้พอสมมติว่าไฟดับไปเนี่ยก็คือเขาจะจ่าย220โวลต์มาตลอดอยู่แล้วแต่ผมก็เลยเปิดไว้ตลอดเลยอันนี้ก็ระบบมันก็จะปกติแล้วนะครับระบบก็จะเสถียรละก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะลองดับให้ดูนะครับพอระดับแล้วไม่มีแรงดันแล้วเนี่ยจะจำลองเป็นแบบว่าไม่มีไฟนะครับอาจจะเหมือนไฟตกเหมือนอันเดอร์เนาะเหมือนไฟหายไปนะครับแต่ถ้าเกิดโอเวอร์ก็เป็นเหมือนกันเพราะตัวเนี้ยที่เซตไว้ก็คือเนี่ยตัวเนี้ย19นะครับแรงดันโอเวอร์นะครับอันนี้เป็น OV เนาะคือมันจะอยู่ประมาณ261โวลต์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น UV นี่เป็นอันเดอร์นะนี่ผมตั้งไว้ที่4ก็อยู่ประมาณ211โวลต์นะครับถ้าเกิดต่ำกว่า211โวลต์เนี่ยคือเขาจะตัดแล้วถ้าเกิดสูงกว่า260นี่ก็จะตัดเหมือนกันเล้งที่ทำงานเนี่ยจะอยู่ในแค่ช่วง211ถึง261นะครับช่วงประมาณสัก40โวลต์เนาะจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดเกินนี้หรือต่ำกว่านี้ตัดทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้แรงดัน Input เนี่ยจะอยู่246โวลต์นะครับนี่ตัวนี้มิเตอร์ตัวนี้จับมาที่เดียวกันก็ตรงกันอยู่เนาะอันนี้อยู่247โวลต์นะครับเดี๋ยวจะจำลองปิดไฟดูเนาะให้เป็นอันเดอร์นะครับเดี๋ยวดูนะครับเบรกเกอร์ทิปไหมนะครับเพื่อนนี่นะครับตัวนี้เบรกเกอร์จะทิปทันทีเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนตอนนี้ทิปไปแล้วนะครับนี่ไฟฉุกเฉินแล้วก็ติดนะครับไฟฉุกเฉินที่ติดมาได้ยังไงก็คือติดมาได้จาก UPS นะครับ UPS จ่ายไฟขึ้นให้ไฟฉุกเฉินไว้เนาะอาจจะมีไฟฉุกเฉินอยู่หลอดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองออนให้ดูนะครับแต่ข้างบนยังมีไฟอยู่นะเพราะว่าอันนี้จำลองไฟดับนะครับเนี่ยสมมติว่าไฟดับมันจะเป็นอย่างนี้พอไฟมาเราต้องมาออนนะแต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยถ้าเกิดสมมติเราจะออนไม่ได้นะเราต้องเปิดพวกนี้ให้ขึ้นมาให้หมดก่อนแต่ตัวนี้ถ้าเกิดออนก็จะทิปอยู่นะครับจะออนไม่ได้เลยต้องเปิด2ตัวนี้ให้หมดก่อนตอนแรกก็คือต้องเปิดไฟเข้าตัวนี้ให้มาก่อนออนตัวนี้ก็ตัวนี้จะติดนะครับเดี๋ยวตัวนี้รอหน่วยเวลาแป๊บหนึ่งแล้วตัวนี้จะรอ1นาทีนะครับเพื่อนเดี๋ยวรอประมาณ1นาทีนะครับตั้งไว้สั่งให้อยู่ประมาณ1นาทีเนาะคือ1นาทีเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนะครับภายใน1นาทีเนี่ยจะพยายามเซตว่าเช็คระบบนะเพื่อนไม่ใช่เช็คระบบไฟว่ามันเต็มหรือยังมาครบหรือยังเงี้ยครับเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้เต็มครบแล้วเขาจับไฟได้ว่าไม่ตกไม่เกินแล้วเงี้ยเขาจะขึ้นออนนะครับ ON นี่ออนเนาะถ้าเกิดเราจะมาดูเซตเมื่อกี้ก็ได้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ตัวนี้ไฟฉุกเฉินดับไปแล้วนะครับตอนนี้เราสามารถออนได้แล้วผมจะออนให้ดูนะครับนี่นะครับตอนนี้จะมาแล้วนะครับไฟก็จะเข้าทั้งระบบได้แล้วตัวนี้จะเป็นหลักการทำงานคร่าวๆของตัวนี้นะครับแต่ใช้ได้จริงนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้จะป้องกัน under over นะครับหลักๆเลยคือ under over ไฟตกไฟเกินนะครับส่วนตัวเบรกเกอร์เนี่ยตัวนี้ก็จะป้องกันไฟช็อตนะครับตัวนี้ก็คือป้องกันกระแสเกินตัวนี้ถ้าเกิดไฟช็อตไฟอะไรก็จะเป็นตัวนี้ทำหน้าที่ถ้าเกิดไฟตกไฟเกินก็จะเป็นตัวนี้เพราะว่าตัวเบรกเกอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้จับไฟตกไฟเกินนะครับก็คือสมมุติว่าตกเกินขนาดไหนก็คือมันไม่ทำงานแล้วนะครับนอกจากที่ไฟจะช็อตนะครับเซอร์กิตนะครับช็อตเซอร์กิตถึงจะตัดนะครับส่วนกันดูดก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็นกันดูดทั้งบ้านนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีไฟรั่วลงกราวที่ไหนตัวนี้ก็จะทำงานนะครับหรือแม้ฟ้าแรงๆกับตัวนี้ก็จะทำงานนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆระบบไฟในบ้านของผมนะครับตอนนี้จะเซฟตี้ได้ปกติแล้วคือไม่กลัวเลยว่าจะมีไฟตกไฟเกินเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นระบบเซฟตี้ภายในบ้านคร่าวๆนะครับแต่สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไป DIY ประยุกต์ใช้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันไฟตกไฟเกินคร่าวๆภายในบ้านที่ผมทำใช้เองแบบ DIY แบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับอันนี้มันก็เป็นวงจรเบพื้นฐานนะครับที่เรามาใช้กันเนาะก็ลองไปดูนะครับมันสามารถที่จะเซฟอุปกรณ์ภายในบ้านของเพื่อนๆได้เยอะนะผมว่าก็ลองดูนะครับยังไงวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดถูกใจอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆกันนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ